สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการมิสเตอร์แคทแล้วก็สเลดพิเศษ EP ที่ 2วันนี้ผมมาถ่ายตอนกลางวันผมเลยพูดเสียงดังได้ขึ้นนิดหนึ่งนะถ้าท่านผู้ชมได้ยินผมอยู่เราจะมาต่อกันหลังจากพักก่อนที่เราได้จบของ Prisoner ไปนะครับว่าจะอยู่คนคุ้มเลยตอนนี้เราจะมาต่อกันเลยโอเคมาต่อเลยโอเคทำให้ฉันลืมเลยด้วย She asks that I tell you to remember her. เธอขอให้ฉันเธอทำให้ฉันก็แชร์และเธอขอให้ฉันถามบอกคือขอให้ฉันบอกกับเธอเพื่อ remember เธอหรือว่าจดจำเธอ You won't. แต่เธอทุกอย่างได้มืดลงแล้วตายโอเคชัปเตอร์ที่1ผู้กล้าแล้วก็เจ้าหญิงเหมือนเดิมครับ You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin, you're here to slay her. รอบนี้ผมจะเงียบเป็นเหมือนเดิมเราจะเอาเก็บเงียบให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเก็บตกทีหลังครับ You make your way up the short. A warning: she will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you. We're not going to go through with this, right? Ignore. The interior of the blade is your. เราจะเก็บมีดได้อยู่แต่รอบนี้จะไม่เก็บมีดเราจะไปกัน The door to the basement. Her voice softly. Hello? Is someone there? สวัสดีมีใครอยู่ตรงนั้นเหรอถ้าสังเกตนะครับเสียงจะเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วเขาพูดก็จะเปลี่ยนไปด้วยเขาพูดครั้งก่อนนี่จะเสียงยาวแล้วก็เสียงนี่ก็จะเอียงช้ามากกว่าแต่รอบนี้เราเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปมันเขารู้ว่าเราไม่ได้ยินที่ลงมาเขาก็เลยรีบเปลี่ยนโทนเราไปกันต่อเลย It's hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your life. คำพูดของฮีโร่ของกูกล้าเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะเปลี่ยนจากครั้งก่อนเป็นอะไรสักอย่างเลยแล้วคำเสียงพูดที่อันตรายแต่รอบนี้เป็นอันนี้ผมไม่รู้ว่า High positive ability that is the kind of voice you only have to hear one to remember it for the rest of your life ก็ลงแบบว่าเป็นเสียงที่ใจดีสงบสุขและมีครั้งเดียวเท่านั้นที่จะจดจำมันไปและจะเป็นครั้งเดียวที่จดแล้วก็เป็นเสียงที่จดจำครั้งเดียวไปจนตาย Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. You're playing a dangerous game by coming here กำลั unarmed. งเป็นเกมสุดอันตรายอยู่ที่เกมไปตั้งตัวเราหนูจะเงียบไป Good. You're still listening to สาย reason. เขาพูดเหมือนเดิมเลย It would be better if you had a weapon, but you may still be able to do what you walk down the stairs and lock eyes with the princess. สีหน้าเปลี่ยนไป There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. เดินลงมาแล้วโจมไปที่เจ้าหญิงแล้วมันมีเฮฟวี่เชนหรือว่าโซ่อันใหญ่และตัวเธอไว้ติดอยู่กับแผงใต้ดิน She's beautiful. สวยงาม How could someone like this be a งาม threat to แล้วไม่ใช่สวย anyone? งามดิทำไมถึงมีใครสักคนถึงทำอย่างนี้กับเธอได้ I am begging you to stay โอ้ focused. ฉันขอ There's ให้ a lot แก riding on you. ใส่โฟกัสหน่อยสิว่าไอ้มอสติงไลนิ่งอะไรลอดไลนิ่งแบบว่าก็เลยนะครับน่าจะแปลให้ผมเดาน่าจะแปลว่าล่อลวงใช่ไหมไลนิ่งช่างเถอะผมล่อลวงแหละแต่ผมทำให้ Hi! Do you think you can get me out of these chains? สวัสดีแต่ไม่ใช่สวัสดีต้องแปลว่าไงเธอคิดว่าเธอจะเอาฉันออกไปจากโซ่นี้ได้ไหมมันจะมีกับฮอนเพราะว่า let's me list ไม่ใช่ let's talk กับบิดเฟิร์ก็คือคุยกันก่อนแป๊บนึงฉันจะขอดูก่อนว่าฉันทำอะไรได้บ้างนั้น
เราคุยก่อนเลยครับเดี๋ยวจะมาดูว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง Okay. โอเคยิ้มแฝงเลยเธอชื่ออะไรเหรอฉันไม่รู้อะไรเลยหรอกนะกับเกี่ยวเธอแต่ฉันรู้ทั้งหมดคือเธอถูกล็อกอยู่ข้างล่างนี่ด้วยเหตุผลบางอย่างกับถ้าฉันเป็นคนแรกที่มาที่นี่ไม่ใช่ถ้าฉันเป็นคนแรกที่เธอเห็นในตลอดเวลานี้เธอกินอะไรหรือว่าดื่มอะไรหรือเปล่าไม่ได้กินอะไรหรือว่าดื่มอะไรหรือเปล่าก็ดื่มอะไรบ้างหรือเปล่าฉันถูกส่งมาที่นี่เพื่อฆ่าเธอเพราะเธอจะเป็นจุดจบลงไปนี้ถ้าเธอจะทำอะไรถ้าฉันปล่อยเธอออกไปจากที่นี่ขังเธอไว้ข้างล่างนี่แล้วก็ฉันขอโทษนะฉันสามารถเชื่อใจเธอได้ Mr. Add Up and He was a veryเป็นแบบแผนหลอกลวงก็ขึ้นเก็บมี go back upstairs to resign the brain without saying in other words คือขึ้นไปเองมีดแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย I can't believe คือฉันไม่ได้เชื่อเลยว่าพวกเขาจะขังเธอไว้ข้างล่างนี่ฉันเอาเธอออกไปจากที่นี่เองโอเคฉันจะเอาเธอออกไปจากที่นี่เองแต่ don't make really get it ก็คืออยากให้ฉันลงแบบว่าเสียใจหรือแบบว่ารู้สึกแย่นะถามแรกเลยนะครับชื่ออะไรนะOh. Oh. She pauses, carefully formulating her words before she responds. จะหยุดแล้วก็พยายามเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังก่อนที่เธอจะพูดออกมา You can address me as Your Royal Highness. ฉันว่า Or you can just call me Princess if Your Royal Highness is too formal. หรือว่าเธอจะเรียกว่าเจ้าหญิงก็ได้ถ้าองค์หญิงมันยิ่งใหญ่เกินไปอะไรประมาณนี้ครับ Is Princess her name or her title? What if it's both? Could you imagine being named Princess Princess? เจ้าหญิงชื่อของเธอหรือว่าเป็นยศหรือว่าอีฟสโมกหรือว่าเป็นทั้งสองอย่างนายลองจินตนาการดูสิว่าเจ้าหญิงชื่อเจ้าหญิงเหรอโซเจ้าหญิงคือชื่อของคุณเหรอ Like I said, you can call me Princess if you'd like. เธออย่างที่ฉันบอกแหละเธอเรียกฉันว่าเจ้าหญิงก็ได้นะถ้าเธอชอบนะ I'm sorry, I've been down here so long, I guess I've just forgotten. I must have a name, though. Everyone has a name. ขอโทษนะฉันอยู่ข้างล่างนี่มานานมากฉันเดาว่าฉันคงลืมแต่ฉันต้องมีชื่อใช่ไหมต้องมีชื่อสิทุกคนมีชื่อนะ Okay, that's weird. โอเคนั่นมันแปลกมาก She hadn't even thought to pick a name for herself. Hopefully, you're starting to see that she can't be trusted. Go back upstairs, get the blade, and slay her before it's too late. เธอยังไม่ได้ตั้งชื่อของเธอเองด้วยซ้ำ Hopefully you are starting to see อย่างน้อยชนะก็ยังเริ่มเห็นมาแล้วที่การมีทัสเธอเชื่อใจไม่ได้กลับขึ้นไปข้างบนไปหยิบมีดแล้วก็ฆ่าเธอทิ้งก่อนที่มันจะสายเกินไปซะฉันไม่รู้อะไรกับเธอนะแต่อันนี้แล้วกันนะ Of course I'm locked up down here for a reason. แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันจะต้องติดอยู่ข้างล่างนี่ไม่ใช่ดิถูกขังไว้ที่นี่อย่างไม่ใช่ถูกขังที่นี่แล้วต้องมีเหตุผลบางอย่างใช่ I don't actually know what that reason is, but you don't just stuff a princess in a basement and throw away the key without there being some sort of an explanation, right? ไม่ได้รู้หรอกนะว่าเหตุผลนั้นคืออะไรอ่ะแต่จะ start a reason in the basement throw away the key without there คือไม่รู้ว่าไม่ยากเลยเขียนคือน่าจะหมายความว่านี่นะน่าจะบอกว่าเจ้าหญิงจะโดน just stop set in the basement and throw away the key without there being some sort of explanation คือเอาเหมือนเราขังเธอไว้ข้างล่างนี่ด้วยแล้วก็ไม่มีกุญแจแต่เหมือนแบบไม่มีคำตอบใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้เหมือนกัน You have all the explanation you need.
You should know better than to trust whatever she comes up with. Grab all the episode you need and you show no better than that นายรู้เหตุผลทั้งหมดอยู่แล้วนายต้องการนายรู้เหตุผลที่นายต้องการอยู่แล้ว you should know better than to trust whatever she comes with แล้วนายควรรู้อยู่แล้วว่าช่างเลยครับแล้วนายควรรู้อยู่แล้วว่าการที่ whatever to touch ใน touch whatever she comes with หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เชื่อใจเธอนะครับน่าจะอย่างนี้นะครับอันนี้แหละนะ I don't see what that has to do with anything. ฉันไม่เห็นว่าตรงนี้ I don't see what that แป๊บนึงนะครับ I don't see what that has to do with anything ฉันไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นเลยก็เราไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มบ้าไปแล้วว่าแล้วทำไมพร้อมเนี่ย This is the only time this is ever going to happen, but I agree with the princess. That's hardly relevant. นี่จะเป็นครั้งเดียวที่มันจะเกิดขึ้นแต่ฉันเห็นด้วยกับเธอและมันไม่ยากเลยซ้ำฮาร์รี่ลีมันไม่ยากเลยแบบว่า Okay, but actually, what has she been eating? She has to eat, จ right? ริงๆนะเธอต้องกินบ้างใช่ไหมเธอเคยกินใช่ไหมไอ้น้องติ่งกับไอ้ชลีนี่จะคือเมื่อกี้ผมตอบว่าผมมาที่ส่งมาที่นี่เพื่อมาฆ่าเธอทุกโลกอันแรกคือฉันไม่คิดว่าเธออันตรายนะกับที่สองคือฉันจะเห็นด้วยตาของฉันฉันจะเห็นด้วยตัวของฉันเองสติลนั้นชัวร์ว่าทุกคนนี้ฉันยังไม่เชื่อว่าคนจะไม่เชื่อไม่อยากจะเชื่อครับฉันเริ่มคิดแล้ว it's true there something about you ฉันเริ่มเชื่อแล้วว่าต้องมีอะไรบางอย่างกับเธอแต่เราอยู่นะแล้วมันก็ไม่ถูกมันไม่ถูกนะผมจะเป็นกลางไปก่อนครับ Is that why they threw me down here? But I don't want to hurt anyone. I like the world, I think. นั่นคือทำไมสิ่งพวกเขาถึงโดนฉันลงมาที่นี่เหรอฉันไม่อยากทำร้ายใครนะฉันชอบโลกฉันคิดว่านะน่าสงสารนะ I don't remember much about it, to be honest. I've been down here for so long. ไม่จำอะไรมากไม่ได้หรอกให้พูดความจริงเลยนะเพราะว่าฉันอยู่ที่นี่ข้างล่างมานานมาก That's... How long has she been locked away? นั่นนานแค่ไหนแล้วที่เธอล็อกอยู่ที่นี่นะ Did they tell you how I'm supposed to end the world? เขาได้บอกคุณหรือเปล่าว่าฉันจะจบโลกใบนี้ยังไงนะว่า you going to do I've been throwing up I was hoping you would tell me no but I'm sure they have the reason for keeping the information secret เหมือนเดิมเลยครับนี่ก็ no which is why I don't think you are actually dangerous คือนี่คือที่ทำไมท่านถึงไม่คิดว่าเธออันตรายก็ตามนี้ต่อเลยครับ The princess hesitates before responding. ลังเลก่อนที่จะตอบ She doesn't know. เธอไม่รู้ She's been down here too long to have any idea of what she'd do in another life. เธอก็ไม่มีไอเดียที่จะดูแล้วไม่ดูที่อะไรล่ะมันติดภาษาอังกฤษไม่มีไอเดียที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้ว She knows what she'd เธ do. อรู้ว่าเธอ She's just searching for whatever answer she thinks you want to hear. ที่คำตอบนั้นที่เธอคิดว่านายต้องการได้ยิน What I do doesn't really matter, right? สิ่งที่ฉันทำมันไม่สำคัญหรอกใช่ไหม At the end of the day, whatever the two of us have going on down here is about trust. ในสิ้นสุดของวันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสองคนในทุกวันก็คือสองคนของเราให้คนที่ถูกดับอยู่หน้านี่คือความเชื่อใจ Whoever sent you to slay me claimed I was a threat to the world, but they didn't tell you why. ใครก็ตามใครสักคนที่ส่งนายมาฆ่าฉันแล้วก็บอกว่าฉันจะเป็นคนทำลายโลกใบนี้แต่เขาไม่ได้บอกว่าทำไมเขาไม่ได้บอกเธอว่าทำไม I don't trust that.
And I don't think you do either, or you wouldn't have come down here to talk. ฉันไม่เชื่อใจหรอกและฉันคิดว่านายก็ด้วยใช่ไหมเพราะว่าหรือด้วยใช่ไหมหรือนายวุ้นแฮปคำดังไม่งั้นนายก็ไม่ลงมาคุยกับฉันที่นี่มาเพื่อคุยหรอก She has a point. เธอมีเหตุผล We're talking like this for a reason. พวกเราคุยอย่างนี้เพื่อเหตุผลบางอย่าง So this shouldn't be about what I'd do if I got out of here, or me saying the right thing to convince you to save me. So this should be about what I do if I got out นั้นนี่ไม่ใช่การที่ว่าฉันไม่ออกไปแล้วฉันจะทำอะไรออกไปจากที่ใดฉันจะทำอะไรหรือฉันพูดถูกทุกคนก็ชิวทุกเซนพูดถูกไอ้เหมือนแบบว่าพูดโน้มน้าวถูกจนเราช่วยเธอนะครับวันนี้ครับเพื่อเจ้าหญิงครับ This is about how messed up this whole situation is. This is my life we're talking about. นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่แย่กำลังเกิดขึ้นนะนี่มันชีวิตของฉันที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่ Do you really think I can even end the world? Why would I even want to? เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะเป็นจุดจบของโลกใบนี้ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นด้วยทำไมฉันต้องการอย่างนั้นด้วยไม่ใช่ทำเลยไม่ใช่ทำอย่างฉันต้องการอย่างนั้นด้วยทำนี้ We both know that if there's people we can't trust in this situation, it's whoever locked me down here, and it's whoever sent you here. And those two groups are probably one and the same. ก็เราต้องคู่รู้ว่าโง่ก็คือคนที่ไม่เชื่อใจคือคนในสถานการณ์นี้คือใครสักคนที่ล็อกฉันอยู่ที่นี่และส่งนายมาที่นี่โดสบูกาวลอบบี้วันแอนด์เซแล้วเขาทั้งคู่นั้นแล้วคนทั้งสองเหตุการณ์นั้นน่าจะเป็นคนเดียวกัน Don't let her turn the tables here. This isn't about trust. This is about risk. We stand to lose everything, all for the sake of one person, and a subjugating monarch, no less. การเชื่อใจเรามาเกี่ยวกับการหลอกลวงทางการบินนะครับพวกเรากำลังแพ้ for the sake one person ในนามของฉันคนเดียวนะช่างเถอะครับเหมือนแบบผู้บรรยายพยายามพูดเหมือนครั้งก่อนนะครับที่พยายามโน้มน้าวเราให้ฆ่าผมไม่รู้เหมือนกันถ้าอยากดูแบบสาระจริงๆไปดูพี่น็อตโตด้วยครับพี่น็อตโตกับพี่ไอโตครับไปดูแล้วสนับสนุนครับ I would kill you but I can just set you free it's too risky what if I stay for a while and just keep you company maybe ก็คือเหมือนไอ้ครั้งก่อนครับก็แบบว่าจะไม่ฆ่าเธอหรือจะไม่เอาเธอออกไปด้วยมันดูเป็นการแบบเหมือนว่าสกี้ก็ถ้าผมเดาก็น่าจะเป็นแบบล่อเหลี่ยมสุกศักดิ์สิทธิ์ครับแต่เขาเหมือนแบบว่าตัวของเราจะอยู่ที่นี่ไปอีกนานคลิปโยเขาเป็นอย่างจะคุยกับเราไปเรื่อยๆคุยกับเจ้าหญิงแล้วก็ต้องคลิปโยล็อกเราเองมาขังไว้ฉันขอโทษนะฉันเชื่อใจไม่ได้อันนี้กลับไปนี่ไปหยิบมีดเราไม่ได้พูดอะไรเลยครับจะหมดแล้วอันนี้เป็นคำถามครับไม่ใช่อันนี้เป็นแบบว่าถามตอบแต่ไม่ใช่เหมือนนั้นนะถ้าเป็นแบบว่าถ้าเราเลือกช้อยมันจะมีนี่มันจะมีตัวไอ้วงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดนะถ้าเรากดแล้วเกมมันจะไปต่อแต่นี้มันแค่ถามเฉยๆแต่เกมยังไม่เริ่มงั้นถ้าผมจะต่อถามบอกไปก่อนว่าฉันจะไม่ฆ่าเธอแล้วThat seems like a pretty good compromise. น่าจะเป็นเป็นคิดที่ดีเลยนะ I don't think I could bear being down here that much longer. ฉันไม่คิดว่าจะอยู่ข้างล่างนี่อีกนานนะ Leaving her alive is too risky. If you don't deal with her soon, she will find a way out. ปล่อยเธออยู่ข้างล่างนี่มันอันตรายเกินไปเธออย่าไปอะไรอย่าไปทำอะไรกับเธอนะเธอจะหาทางออกไม่ได้ So I'm the only one who liked that idea. งั้นฉันก็เป็นคนเดียวสินะที่ชอบไอเดียนั้นน่ะเฮ้ย One way or another, อ้าวเฮ้ย I'm going to find a way out of here. It would make it easier for both of us if you'd help. เริ่มแบบเขาเริ่มเปลี่ยนนะครับเริ่มโกรธนะครับทางone way or another ทางเดียวหรือทาง
รือว่าอย่างอื่นฉันจะออกไปฉันจะหาทางออกจากที่นี่ไอ้บนนี้อีกมันจะง่ายขึ้นเลยถ้าพวกเราทั้งคู่ช่วยกันนะ But if you don't, I can promise that you'll regret that decision. ถ้าเธอไม่ฉันสัญญาเลยว่าเธอจะอารมณ์แบบว่ารีเกตก็คือรู้สึกผิดครับรู้สึกผิด dedication ก็คือรู้สึกผิดกับการตัดสินใจครั้งเมื่อกี้ครับ You have to make a choice. Let's hope for all our sakes it's the right one. ต้องเลือกช้อยแล้วล่ะ Let's hope for all our sake เลือกไรวันคือเพื่อคนพวกเราทั้งหมดในทางที่ถูกต้องขึ้นไปหยิบมีดโอเค let's get you out ล็อกin the basement ครับแล้วหญิงน่าเชื่อใจไหมครับมีใครเชื่อใจบ้างครับงั้นผมจะนี่แหละ You can't be serious. นายแคนบีซีเรียสนายจริงจังเลยไม่ใช่ดิเอาจริงสินายเอาจริงสิอะไรครับยิ้มนะครับยิ้ม Thank you. Thank you. You won't regret this, I promise. โอเครีบขอโทษเลยขอบคุณก็ไม่เชิงขอโทษน่าจะรู้สึกผิดแล้วก็ขอบคุณเราครับขอบคุณเธอจะไม่รู้สึกจะไม่ผิดหวังลิวเกตไปผิดหวังหรือเปล่ารู้สึกผิดเลยวะรู้สึกผิดมันกิลตี้นี่หว่าผมขอโทษครับลิวเกตเพราะว่ารู้สึกผิดไม่ใช่ดิผิดหวังที่เลือกช้อยนั้นอันนี้ก็ผิดหวังที่ไม่ผิดหวังฉันสัญญาอันนี้ครับ You're making a huge เฮ้ย mistake. ผมได้ทำความผิดมหันต์ไปแล้ว No, I think you're doing the right thing. ไม่ฉันคิดว่านายทำถูกแล้วล่ะ You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a เจ้า tug. หญิงไอ้ที่มันล่ามเจ้าหญิงที่ติดอยู่กับแพงแล้วก็พยายามจะดึงมัน They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. ก็เหมือนเดิมครับ I'm guessing you don't have the key? ฉันเดาว่าคือคุณไม่มีกุญแจใช่ไหม Maybe it's somewhere upstairs. บางทีมันอาจอยู่ข้างบนก็ได้ Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. เหมือนเดิมครับใครก็ตามที่ขังเธอไว้ที่นี่ไม่เคยเห็นแสงตะวันเขาคงไม่ทิ้งกุญแจไว้ที่นี่หรอกที่ให้บุคคลนี้อันนี้ก็เราลองถามนี้กันนะว่าถ้าเราไม่มีกุญแจอาจจะแปลกไปก็ได้ครับเพราะว่าถ้าครั้งก่อนมันจะแบบว่าแล้วก็ตัดเธอออกมาจากตรงนี้แบบอันนี้นะ Maybe there's some way to break the chains? ครั้งก่อนคือบอกให้ตัดทิ้งเลยนะแต่นี้ดูดีขึ้นหน่อยครับ maybe there's some way to break the chain ก็คืออะไรนะคือแบบว่าผมบางทีอาจจะมีทางทำลายโซ่นี้ใช่ไหม Or if that doesn't work, I guess we can always cut me out of them. ถ้ามันไม่ได้ผลแล้วก็ฉันคิดว่าเราต้องตัดฉันออกจากมันนะก็คือโอเค She offers the suggestion with almost complete nonchalance. อันนี้ผมไม่รู้ว่าแม่งภาษาอังกฤษแบบโอ้โหโอเมก้า If we were stuck down here long enough, I'm sure we'd be nonchalant about cutting our way out if it meant we could finally be free. ถ้าพวกเราติดหน้านี้นะขนาดนั้นอาจจะคิดได้เลยว่าพวกเราคงabout cutting our way out ไม่รู้มันน่าจะแบบกัน You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. You attempt to make your way ครับเหมือนเดิมนะครับคือคุณได้เดินมาที่นี่ Is someone else here? หน้าคุณบลามีคนอยู่ที่นี่เหรออันนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมงั้นเราเดินมาเลยครับ You make your way to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd just taken the blade like you were supposed to. อันนี้เปลี่ยนไปครับครั้งก่อนคือเราจะฆ่าเธอเลยเพราะเรามีมีดอยู่แต่ยูเมเวสยูเราคุณได้เดินทางลงมาคุณได้เดินลงมาข้างล่างบันไดแล้วคุณได้เดินลงมาจากบันไดมันน่าจะง่ายมากทำเหมือนเอามีดลงมากับมือด้วย
มือนกับสิ่งที่มึงควรท Easier for whom? ำง่ายสำหรับใครล่ะ Easier for everyone. ง่ายสำหรับทุกคน Look at the mess you're in. ดูสิ่งที่ดูสถานการณ์ที่อยู่ในตอนนี้สิวะ I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? ที่นี่เสียงประตูปิดเขาล็อกเธออยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมล่ะ There's a slight panic rising in the princess's voice. มันมีสิ่งมันจะมีมันมีความแพนิคนิดหน่อยที่ออกมาจากเสียงของเจ้าหญิง If I could just get out of these chains, I know we could force our way out of here together. ถ้าจะออกมาจากโซ่นี้ได้ฉันคิดว่าพวกเราคงหาทางออกมาจากที่นี่ได้ด้วยกัน She barely hesitates before raising her arm to her mouth, her teeth tearing through her limb with the determination of a trapped wolf. เชเรียลเดนฟอร์สเธอได้ลังเลก่อนที่เธอจะกัดแขนของเธอด้วยปากของเธอฟันของเธอได้ทิ่มเข้าไปที่เนื้อดีมออกจากแถบหูเหมือนกับดักหมาป่าครับ As she rips her flesh from her ไม่รู้ bone, ว่าเป็น the ฟันหมาป่า sound comes from behind แต่มัน you, ยังมาแทกมา the clang of bouncing metal. ตอนที่เธอกำลังฉีกเนื้อของเธอออกฟอร์มเธอบวมจากกระดูกของเธอเราก็ได้เสียงจากข้างหลังของเราเป็นเสียงเหล็กเป็นเสียงกระแทกของเหล็ก It's the blade from upstairs. นั่นมันมีด We're not sure how it made its way down here, but if there's a time to strike, it's now. ได้เวลาสไตล์แล้วล่ะตอนนี้แหละ Or we could use it to free her. หรือเราใช้มันเพื่อช่วยเธอ You won't like what happens if you do that. นายไม่ชอบแน่ถ้านายทำอย่างนั้นนะโอเคครับเราเซฟ Fine. ก็ได้วะ Against your better judgment, you place the blade against the ragged, self-inflicted wound on the princess's arm, just above the unyielding chain binding her to this place. น่าได้ลงมีดลงไปที่โอเคเซฟฟิชเชนวูดฟิชเชนอาร์มก็เพื่อเธอ You cut into her flesh. ตัดไปที่เนื้อของเธอ The blade is sharp, and it takes little effort to crack through the bone of her arm. ใช้เวลาแค่นิดเดียวที่จะทำให้กระดูกของเธอหักกระดูกแขนของเธอหัก Her limb falls to the ground, and the heavy chains follow suit. เรื่องของเขาก็คือเนื้อที่ถูกตัดออกลงไปตรงพื้นแล้วก็เฮฟวี่เชนก็คือโซ่ขนาดให She ญ่ didn't so much as utter a sound through the whole ordeal. เธอไม่ได้ทำเสียงอะไรเลย No, she didn't. ไม่เธอไม่ She smiles softly as her gaze meets yours, blood from her wounded arm dripping rhythmically to the ground. เธอได้ยิ้มอย่างยิ้มอย่างนุ่มนวลและได้หันหน้ามาหาเธอหันหน้ามาเราปลดฟ้องเธอวูนอาร์มเลือดที่ไหลมาจากแขนเธอได้หยด How is she still smiling after everything? ทำไมเธอถึงยัง It's like she isn't even bothered by what just happened. มันเกี่ยวกับเธอไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้น Thank you. Now let's get out of here. ขอบคุณเอาล่ะเราบอกไปจากที่นี่กันเถอะโอ้โห No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I can't just let her escape into the ไม่ world. ฉันไม่ฉันจะไม่ให้เลยนั่นเกินเลยไปฉันแกห้ามให้เธอออกไปเด็ดขาดห้ามให้เธอออกไปโลกใบนี้ไม่ได้ไม่ฉันต้องไม่ให้เธอออกไปจากโลกใบนี้ให้ได้ As the princess approaches the bottom stair, your body steps ตอน forward ที่เธอ and raises the ได้ blade. เดินมาที่ล่างสุดของบันไดร่างกายของนายก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ได้ชักมีดขึ้นมา Wait, ชักดาบ this isn't fair. You can't just เฮ้ย do นี่มัน that. มันไม่แฟร์เลยนะเว้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ Watch me. ดูฉันหรือว่าดูกูนี่แหละไอ้ What are you doing? เธอทำอะไรนะ Oh shit Stop that. หยุดนะเว้ย Something's come over you, hasn't it? You know you don't have to do this, right? มึงอยากเข้ามาหาเธอเหรอใช่ไหมเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอไม่ต้องทำอย่างนี้นะ Your body lunges forward, the blade held low, ready to sink into her heart. ร่างกายของมึงได้ขยับไปข้างห
หน้าเลยนะมีดได้ถูกให้ถูกลดลงมาข้างล่างพร้อมที่จะแทงเข้าไปในหัวใจของเธอ But the princess dodges, stumbling back against the wall before the blade has a chance to เก connect. ตเป็นวอลคือถอยหลังเข้าไปตรงกำแพงก่อนที่มีดนั้นจะเข้าไป Stop it. Stop trying to resist me. I'm trying to get you out of here หยุ alive. ดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดขัดขืนกูสักทีใช้เกิดอยู่เอาเฮียอะไรคือพยายามที่เอาออกไปจากที่นี่จากชีวิตของโว้ยว้าวthis The blade. Move the blade. มีดขยับมีดสิวะ As your body remains frozen in stubborn resistance, the princess takes a cautious step forward. จากการขัดขืนเจ้าหญิงก็ได้เดินเข้ามา We both know this isn't you. ผู้รู้ว่านี่ไม่ใช่เธอ She nervously reaches towards you and takes the blade from your infuriatingly rigid hands. What are you doing? เธอได้หยิบมีดเธอได้หยิบมีดความตื่นเต้นหรือว่าจุดตระหนกความโยนเจไรแห่งจากมือขวาของเราว่าแกทำอะไรวะน่า I'm sorry. I'll try to be quick. ฉันขอโทษนะฉันจะรีบทำแล้วกัน She plunges it into your chest, tearing through flesh and sinew. It is agony. But you aren't dead yet. ค่าภาคเสียงก็ต้อง acting ครับเราต้องมี acting เธอได้แทงมีดมาที่หัวใจของเรา clearing thought freeze and sling in the nose แต่เรายังไม่ตายแทงผิดครับเจ้าหญิงต้องแทงที่ตรงกลางอกข้างซ้ายหัวใจอยู่ฝั่งนั้นมึงแทงปอดกู Oh no. I'm so sorry. โอ้ไม่ฉันขอโทษนะ Stay strong. We can tough it out until it's done. For her sake. แข็งแกร่งเขาไว้ พวกเราสามารถทำให้มันจบได้เพื่อเธอ For her sake. เพื่อเธอเหรอวะ Don't you start pretending that dying a painful death is some sort of heroic gesture. The two of you have literally doomed everyone. อย่าทำให้เป็นการอย่าให้มันการตายครั้งนี้ในการตายแบบทรมานครั้งเนี้ยอิซับซอฟต์เฮอร์ก็คืออารมณ์แบบว่าเป็นโรแมนติกหรือว่าเป็นรักแรกพบมั้งผมไม่รู้มึงต้องคู่จะทำให้ทุกคนน่ะตกตายหากันหมด Whatever. ช่างมัน She เถอะ sinks the blade into your chest again and again and again, and you feel every inch of burning pain that slices its way into your body. ช่างมันเถอะเธอได้แทงมาที่นายอีกอกของนายแล้วก็แทงอีกแล้วก็แทงอีกแล้วนายก็รู้สึกเหมือนกับเผาไหม้แผลแล้วก็สไลด์ไปจุดนี้มันแล้วก็มีบางอย่างเข้ามาในร่างกายของนาย I'm sorry. I'm sorry. ฉันขอโทษ She doesn't know how to use a knife, does she? ฉันไม่รู้วิธีใช้มีดใช่ไหม Apparently not. Though it doesn't matter how sloppy her knife work is, does it? ไม่สำคัญหร A อกว่า stab wound is still a stab wound. It won't be long before you bleed out. ว่าเธอจะใช้มีดไปหรือเปล่ามันไม่สำคัญว่า still step and won't be long before you bleed out I'm so sorry. With one last thrust of the knife, your legs give out beneath you. You collapse to the floor, your blood pooling around you, your limbs unresponsive. The princess stares down at your ruined chest as tears carve rivulets of pink down her blood-spattered cheeks. แล้วนายก็ได้ลงไปตรงพื้นเลือดของนายได้ล้อมหลอกแต่ผู้วิ่งก็คือเป็นล้อมหลอกตัวนายอยู่เรียกอะไรสักอย่างลมหายใจของนายเริ่มหายไปเพื่อหนีเหนื่อยลงมาข้างล่างเห็นยูโรเชสในอกของนายเทียร์คาร์ลื่นแล้ววิ่งดาวเดินบล็อกสเปริเชน It can't just end like this, จุดนี้ไม่ได้ใช่ไหม right? Oh, that's rich โอ้ย coming from รวยนั่น you. ครับ As much as I'd prefer for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened. The two of you made your choice. It's over. นายสองคนเป็นคนเลือกนี้สิ ฉันไม่สามารถเอเนตีหรือว่าฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พวกนายสองคนเป็นคนเลือกถ
ค่อยนี่เองมันจบแล้วล่ะ Everything goes dark ถูกอย่าได้หมื่นลง and you die. แล้วมึงตายแมนบิชเจ้าหญิงแทงเราผิดครับแทงปอดอกขวาครับแต่เจ้าหญิงคน You're on a path in the woods, เขาปาดคอเราเลย and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. บ้าเหมือนเดิมนะครับ You're here. เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับเหมือนเดิม A warning. Before you go, she will lie. If only you knew what you did to us, you villain. เสียงแห่งการซิมครับถ้ามันอยู่ในแผนการ If only you knew what you did to us you villain นายรู้ว่านายทำอะไรกับพวกเรานะไอ้เจ้าไอ้ตัวร้ายตัวมันก็แปลกไหมวะไอ้วายร้าย Excuse me? ขอโทษนะ Forget he said anything. ช่างหัวที่เขาพูดเถอะ But he is a villain. He made our beloved brutally take our life last time. He's trying to keep us apart, but he won't be able to withstand the power of our love. ใช้สมาธิเขาจะทำให้พวกเราแก้กากัน but he won't able to withstand the power of เขายังไม่รู้พลังของถึงความรัก Last time? What are you talking มึ about? งพูดอะไรของมึงวะ I think he just likes to hear the sound of his own voice. Let's try to ignore it. ไอ้ทุกเฮียสาวของพี่สาวไว้เด็กใจหน่อยฉันคิดว่าเขาชอบเป็นจะดีเสียงของตัวเขาเองแหละพยายามลืมเขาไปแล้ว I do, but I also speak from the heart. My passions are too great to be stifled. They must be expressed. มาดูสิอาจจะเป็นครับไอ้เว้ยไอ้นี่ passion ไม่รู้ว่ะมันดีเกินไป passion ดีเกินไปกันไอ้ must be expressed แบบหัวใจอยู่ไม่อยู่ Sure, yeah, your passions are strong and all, but not everyone needs to hear them. Some things are better kept quiet. ได้ใช่น่าจะเป็นสปิริตนะก็คล้ายๆสปิริตนะแต่ก็ไม่น่าใช่สปิริตแพชชั่นเป็นใจแรงกล้าไม่รู้มันแข็งมากแบบ not everyone need to hear แต่ไม่จำเป็นแต่ทุกคนก็ไม่ต้องจำเป็นต้องได้ยินมันนะ think I'm better keep ไปบางทีก็เงียบ Don't pay their bickering any mind. Focus on the task ahead. อย่าสนใจผมมาเลยนอกจากฉันโฟกัสออกจากสนใจเรื่องข้างหน้าดีกว่านะ The interior of the cabin is clean and elegant, its stone walls draped in fine-threaded tapestries, a prison befitting a royal prisoner. The only furniture of note is an ornate wooden table with a pristine blade perched on its edge. ในวินาทีที่เราเข้ามาจากที่นี่มันว่างเปล่าis clear and ignore is the tone wall the breath is fine มันแบบเก่าแก่หินในเรียงตัวกันอย่างปกติ This is place a pleasant living and royal prisoner มันเหมือนกับคุกที่แสนหรูหรา the only furniture ในเฟอร์นิเจอร์สิ่งเดียวที่อยู่ที่นี่คือที่โน้ตไว้ที่นี่คือโต๊ะไม้ที่แสนสวยงามกับมีดที่ President blade คือมีดที่งดงามPerching on his head วางไว้อยู่ตรงนั้น The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. มีดเป็นอาวุธสิ่งเดียวถ้าต้องการมันเลยจะทำสิ่งที่ถูกต้อง เรารู้นะครับถ้าเราไปที่กระจกมันจะเป็นคำพูดเหมือนเดิมครับแต่รอบนี้มันมีเสียงอื่นมาด้วยนั่นควรจะไปเหมือนเดิม That's because there isn't a mirror. There's a table. There's definitely a mirror. There isn't. I'm sure the princess would tell us there was a mirror if she were up here. ฉันมั่นใจแล้วว่าเจ้าหญิงต้องบอกเราแน่ว่ามันมีกระจกถ้าเธออยู่ข้างบนนี้กับพวกเรา In which case she'd be lying to you because, again, there isn't a mirror. ถ้าในสถานการณ์นั้นจริงเธออาจโกหกได้แต่อีกครั้งหนึ่งมันไม่มีกระจก Exactly. Why would อันนี้นะครับ you walk up to the wall? It's real. You reach, it was there, and now it's gone. Pity. We could have a feather out of place, and now we'll never know. We can't
gallantly sweep her off her feet if we have a feather out of place. ผมไม่เข้าใจ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวก่อน and now it's gone ตอนนี้มันหายไปแล้ว pity we don't have figure our place and now we never know we can really prepare of the feeling we have the filter our place เจอตอนนี้ผมจะหยิบมีดมาเลย You take the blade from the table. I suppose if we're to play the role of dashing knight, we need an equally dashing sword. That way she'll know we can defend her from her enemies. I suppose พี่เบียร์เลยไปเดินลงก็คือแบบว่าคนที่จะเล่นยศอัศวินแดชชิ่งนั้นคืออัศวินแล้วไม่ใช่เลยผู้แดชชิ่งโน้ตแล้วก็คนมีดาบเหมือนกันเพื่อให้เธอรู้ว่าเราพร้อมที่จะปกป้องเธอจากศัตรูของเธอ Hopefully it doesn't put her on edge. หวังว่าจะพูดเธอ There's no use arguing over motivations บลา right บลาบลา now. บลาผมไม่รู้เหมือนกันมันแบ่งกันใช่ไหมเราไปเล่นกันดีกว่าไม่ได้เลย The door to the basement creaks open, revealing an intricate stairwell. Gold-trimmed carpet glimmers in the light of the torches positioned along the walls. The basement almost seems welcoming in the dim firelight. Door the basement ก็คือประตูของไอ้ไม่ใช่ประตูของคือห้องใต้ดินให้ผมเปิดออกไปเลยเป็นมาตะเกียงไฟตะเกียงสีทองเลยไปครับมาเลยไล่เขาจะแบบไม่จะมาเราไม่งั้นเนี่ยมันจะช่างมันเถอะครับ But it's still a stone basement. If the princess lives here, slaying her is probably doing her. A soft voice carries up the stairs. ที่นุ่มนวลได้ดังขึ้นมาบนกระบอก Hello? Is someone there? สวัสดีใครอยู่ไหมเปล่า Her voice. โอ้เสียงของ It's เธอ somehow even more beautiful than last time. มัน I think we're in love. ช่างงดงามจริงๆกับครั้งก่อนฉันคิดว่าพวกเราตกหลุมรัก Okay, I'm with you that we should be doing whatever we can to save her, but saying we're in love is a bit much, don't you think? โอเคฉันอยู่ด้วยกับนายนะพวกเรา we should doing whatever we can พวกเราควรทำอะไรด้วยกันพวกเราควรทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะช่วยเธอแต่บอกว่าพวกเราตกหลุมรักมันไม่มากเลยนะอย่างที่นาย We don't even know the princess. We can still do right by her without all this fawning. we can still doing right เราสามารถทำให้ถูกต้องจากเธอ or destroy เป็นตัวที่ต้องแบบมาแกะคือแบบไม่ต้องตก Yes, for everyone's sake, you're not in love. Just remember that her charms are all part of the manipulation. จำไว้ that her charm are all part of it ก็คือแบบว่าแพ้มันอยู่ในแผนของเธอหมดแล้ว You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall. เหมือนเดิมแบบ My love, we're here to rescue you from your unjust and foul imprisonment. เกลียดตัวภาคเคียดีว่ะแบบ ที่ละของไม่ใช่ที่ละของผมพวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณจาก unjust and foul imprisonment จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆและความไม่ยุติธรรมใช่ You know she can't hear you, นายรู้ใช่ไหม right? ว่าเธอไม่ได้ยินนายนะ She may not be able to hear my words, but surely she can hear my เธอได้ spirit. ยินเสียงของหัวใจของฉัน Oh, your spirit's plenty loud, all right. หัวใจสปิริตของนายมันเสียงดังมากเลยนะโอเคไหม It's you, my dashing hero. I was so worried you wouldn't come back. ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ Dashing Hero ฮีโร่นักหลบเหรอ อ๋อ Dashing Hero แปลว่ากล้าหาญไอ้แม่เย็บ เย้ยโอเคผมจะจำไว้แล้วว่า Dashing แปลว่ากล้าหาญแปลว่า Dashing เมื่อกี้แปลว่า Dashing Knight กับ Dashing Sword คืออัศวินที่กล้าหาญที่มาพร้อมกับดาบที่แกร่งกล้าของเขาใช่ไหม This is your my dashing hero คือฮีโร่ที่กล้าหาญไอ้พวกโซเวอรี่อยู่ฉันอะไรวะฉันไม่ใช่เวอรี่ไม่ใช่คิดถึงเวอรี่เป็นห่วงใช่ฉันเป็นห่วงเธอมากเลยที่เธอไม่ได้
ได้กลับมา Did you hear that? She said we're dashing. นายได้ยินนั่นไหมเธอบอกว่าพวกเรากล้าหาญ And she called us a hero. และเธอก็เรียกเราว่าฮีโร่ Flattery really goes a long way with the two of you, doesn't it? เร็วมากเลยนะมันใกล้มากเลยนะกับพวกนาย2 คนเนี่ย Waiting for you to come back. You've been here before, haven't you? นายเคยมาที่นี่เหรอ That's right, villain. And you killed us. น่าถูกต้องแล้วเจะไวไล่และนายฆ่าพวกเรา Well, she killed us. อันที่จริงเธอฆ่าเรา Only because he made us try and kill her. It was self-defense. Our beloved's hands remain unstained by cruelty. พวกเขาบังคับเราให้ฆ่าเธอ มันเป็นการป้องกันตัวที่รักของพวกเราแฮร์รี่ไมน์อันซิสบายครูซิ And you've died before. และนายก็ตายมา So an entire world has been damned to oblivion. I'd really hoped I'd be the first, but what's done is done. What matters is you have a chance to do it right this time. I didn't really hope I did be ฉันบอกว่าฉันจะเป็นคนแรก But what done is done ก็คืออะไรที่จบไปแล้วมันก็จบไปแล้ว What matter is you have a chance ฉันไม่สนอะไรที่ตามที่นายมีทางเลือกอยู่ทำให้มันถูกต้องในคราวนี้ล่ะ We damned a whole world, but everything reset. พวกเราทำลายทุกอย่างพวกเราทำลายโลกแต่ทุกอย่างมันเริ่มใหม่ Nothing resets. You're just somewhere else. You can't keep hopping between worlds forever, especially not without leaving a trail of incomprehensible devastation behind you. มึงจะเบาหวัง This is horrible. Forever except not without leaving a try of commitment situation behind you ช่างมันเถอะ Horrible for you, maybe, but we've been given another opportunity to sweep her off her feet and treat her like the lady she is. มันแย่สำหรับนายสินะอาจจะเป็นวีเวท give another opportunity to sweep her over feet what the fuck ผมแปลไม่ได้หวะอยากแปลเป็นนะแต่มันเข้าใจในหัวผมแต่ผมแปลไม่เป็นนะแต่ผมรู้แค่นี้ว่าไอ้ her of her feet ก็คือหมายความว่าแบบสักอย่างนะมันเหมือนเป็นการดูแลเลยแต่ไอ้ treat her อะไรคือดูแลเธอเหมือนกับผู้หญิงอย่างหรือว่าสมควรที่เธอเป็นผู้หญิง Now, hold on. If she actually ended a world, are you sure we want to do this? Are you sure we want to rescue her? นั้นเดี๋ยวอย่าพึ่งถ้าเธอไปจุดจบโลกใบนี้นายแน่ใจหรือว่าอยากทำอย่างนี้ถ้านายแน่ใจว่าอยากจะช่วยเธอ We never saw a world end. And now I'm even more certain that we must chase our heroic and romantic destiny than I've ever been. I shan't let anyone convince us otherwise. ฉันรู้สึกเป็นฮีโร่แล้วก็มีความรักเดสติและไอเมบีอย่างที่เคยฉันเล่นในวันคอนเสิร์ตotherwise Are you listening to him? He's lost it. Don't let him distract you. Just do your job. ลงไปแล้วอย่าให้เขานั้นมาดิสแทรกอยู่คืออย่าให้เขามาลองรวมดูจัดขึ้นทำงานของแกซะเธอฆ่าฉันครั้งสุดครั้งก่อนและมันเจ็บมากทำไมเธอทำอย่างนั้นล่ะฉันต้องตัดเธอออกอีกรอบไหมI really did care for that ฉันไม่ได้สนใจฉันก่อนหรอกไม่เป็นแอปเตอร์การเกิดอะไรขึ้นหลังจากฉันตาย I have to act with you in ฉันจะถามเธอว่าเธอได้จบโลกทำให้ลามทำลายโลกหรือเปล่าหลังจากที่ฉันเธอฆ่าฉันก่อนครั้งก่อนฉันขอโทษครั้งก่อนนะที่มันยากไปเป็นคนส่งฉันไม่ให้ฆ่าเธอแล้วเขาว่า to over my body ก็คือเขาได้ยึดร่างกายใช่ไหมมันแย่จริงๆ rescue princess กับฆ่าเธอทิ้งนะบอหานี่เอาทีเลยกันมาดูซีรีส์ดีครับดูงี่เง่าดีนะ I'm sorry. Didn't you want me to? ฉันขอโทษนะเธอไม่ได้ต้องการอย่างนั้นหรอ Did we? พวกเราต้องการหรอ We warned her of the cruel forces seizing our body. That's practically telling her to kill us. She is our beloved.
and she made the choice to free us of our misery, to show us mercy and make the best decision for everyone. เราได้เตือนเธอครูฟอสไซเอาบอดี้แล้วก็หยุดร่างกายของเราจากการบังคับนั้นและเทลเธอถูกคิวอัสแล้วก็ไปกลางบอกที่ทำให้เธอเราจะฆ่าเราเธอเป็นที่รักของเราและเธอก็ทำเมตชอยทูฟีอัสและเป็นทางออกที่จะปลดปล่อยเราเอามิสเซอร์ทูโชว์อัสเมอร์ซี่แล้วก็เป็นการที่โชว์ความเมตตา make the best design for everyone เพื่อที่จะเป็นความดีไซน์เพื่อทุกคน She made the best decision for her. Don't be so quick to assign kindness. You're just opening yourself up to manipulation. เธอจะเพื่อดีไซน์เลยครับเธอเพื่อเธอจะเป็นต้องบิ๊กโซนเพื่อชุดเอ็กซิสใครเนี่ยจะเพื่อมาเป็นคนใจดีนะมันคนคิดดีนะคนใจดีเลยเราจะโอเพนยูเซลแค่หน้าแค่เปิดรับตัวอย่างเองไม่นี่โปรเฟชชั่นเปิดรับอะไรนะครับว้ายโคตรเหนื่อยเลยมันแค่นั่งแปลนี่มันก็ล่อไปครึ่งกว่าแล้วด้วยแฮปปี้คัทอยู่หรือว่าต้องตัดเธอออกเหมือนครั้งก่อนไหมฉันไม่ค่อยแคร์แล้วล่ะ I'm okay with whatever you come up with. You can cut my arm off again. ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะมาด้วยอะไรน่ะเธอตัดแขนฉันออกอีกครั้งก็ได้นะ We won't be laying a finger on her perfect wrists, and indeed, we won't even have to. Do you see how dainty her hands are? We'll be able to slip her right out with no harm done. เราจะไม่ลงนิ้วของเราไปในมือที่แสนเพอร์เฟกต์นั่นและแน่นอนเราไม่ทำอย่างนั้นด้วยได้ไม่เห็นหรือไงว่ามือที่เล็กของเธอน่ะเราสามารถสลิปเธอไล่เอาวิดโนฮามเราสามารถดึงเธอออกได้เลยโดยที่ไม่อันตราย What? No, she's a prisoner here. You can't just slip her hand through the เธอโทษ chains. จากที่นี่นะเราจะดึงมือของเธอออกจากโซ่ไปนั่นไม่ได้ Why are you two arguing over the logistics of slipping her hand out of her shackles? She just said she'd be okay with any idea we came up with. Am I the only one here who thinks that's weird? ทำไมพวกนายต้องพูดถึงคิดอย่างนั้นว่าลอจิกดึงมือของเธอออกจากสแนกเกิลหรือว่าไอ้นั่นแหละนะโซ่นั่นแหละเธอบอกว่าเธอโอเคกับอะไรก็ได้ไอเดียอะไรก็ได้ที่เราคิดออกมาที่ฉันเป็นคนเดียวใช่ไหมที่นี่นะที่คิดว่ามันแปลกนะ She didn't care last time. Why should she care this time? That's our stoic, smiling angel. แต่มันแต่เอาสโตยคือที่รักนางฟ้ายิ้มแย้มของเราเลย No, you're right. It's extremely bizarre behavior and further evidence that she's a monster who's not to be trusted. So go ahead and slay her. ไม่นายถูกแล้วเธอเป็นปีศาจไปบลาแอนฟิวเจอร์พิจารณ์ชีมมันมอนสเตอร์เธอเป็นปีศาจควรนอตทูบีศาจคนที่ไม่ควรเชื่อใจโซ่นั้นไปเลยฆ่าเธอซะเอ้า ผมไม่เคยกดโดนเมาส์กลางครับไอตัวเลื่อนของบนนะมันจะเป็นข้ามโหมดโฟโต้อย่างเงี้ยเราสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปทำเป็นแบบโป๊กแบ็กกราวด์ได้เป็นแอปเตอร์ได้เกิดอะไรขึ้นหลังจากฉันตาย You died, and now we're talking. เธอตายแต่ตอนนี้เราคุยกันแล้วโอเคอันนี้ตอนที่เราจะคุยกันเธอได้จบโลกวันนี้หรือเปล่าโลกได้จบหรือเปล่าเธอได้จบโลกวันนั้นหรือเปล่า I don't know. Was I supposed to have ended the world? Would that have made you happy? ฉันไม่รู้สิฉันต้องจบโลกวันนั้นเหรอฉันไม่จบโลกเหรอแล้วน่าจะทำให้เธอแฮปปี้หรือเปล่าหรือว่าภูมิใจหรือเปล่า Isn't that just like our darling princess? She wants to make us happy. My heart melts further with every word that passes through her beautiful lips. ไม่
metal feather นั่นเหมือนแบบหัวใจเริ่มเต้นนะ with every word passing ทุกคำที่เธอพูดออกมาตลอดเธอ beautifully จากปากที่งดงามของเธอ Are you listening to her? That's a confession. เฮ้ยมึงฟังเธอแล้วเนี่ยนั่นมันขับหลอกลวง No what to do have no feeling one way or the other about the world ฉันไม่รู้สึกอะไรกับอย่างไรอย่างหนึ่งเลยหรือ about the world หรือเป็นถึงแม้จะเป็นถึง Honestly the world suck people are freaking and I hope you brought a slow and painful road to the table คือเอาจริงๆเลยนะโลกไม่กากผู้คนไม่เห็นแก่ตัวไม่ใช่ดิผู้คนป่วยมันแบบผู้คนแบบตัวเราด่าผู้คนนะผู้คนแย่ฉันหวังว่าเธอจะให้ความเจ็บปวดที่แสนช้าลูนคือแบบทำลายชีวิตทำลายพวกเขาทั้งหมดแบบเงียบ At least you're being honest. I can't believe that the fate of the entire world has been left in the hands of a nihilist. อย่างน้อยนะก็ซื่อสัตย์ฉันอยากจะเชื่อเลยว่าเฟทก็คือแบบความเชื่อมั่นทั้งโลกอยู่ในมือของนิสเลสก็คือคนที่ไม่แคร์ The princess shifts in uncomfortable confusion. เจ้าหญิงMe too. I don't care. ฉันด้วยฉันไม่แคร์ She wasn't confused for long. เธอไม่ได้คอนฟิวคนเราบอกว่าคอนฟิวแบบว่าไม่ใช่หลังในสเตทว่าคอนฟิวแปลว่ากำลังคิดหรือว่าแปลกใจคอนฟิวแปลว่าแปลกใจแน่ๆเลยใช่ไหมคอนฟิวสับสนโอเคก็เหมือนกันแปลกใจแล้วมั้งไม่รู้ If she doesn't care, then clearly she didn't end the world. It would take a great desire for evil to do something so inconceivable, and our dearest has not an ounce of cruelty within her. All is well, and it's high time we rescued our beloved. ถ้าเธอไม่แคร์ then carry she did end the world ก็คือไม่ได้จบโลกนี้ It would take a great desire for evil to do something so evil and out had not at out of current within her all this will as it's high time we rescue our beloved ผมไม่รู้แต่รู้แค่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเลยที่เวลาที่เราจะเวลาที่เราจะช่วยเหลือที่รักคนรักของพวกเราอะไรแบบนี้เธอไม่ได้แคร์ว่าเธอไม่ได้แคร์เน็ตแคร์ลี่เธอไม่ได้แคร์นั้นเคลลี่ก็คือแบบชัวร์เลยว่าเธอนั้นไม่ได้จบโลกเป็นจุดจบของโลก It would take a great desire for evil to do something นั่นเป็นความคิดนั่นเป็นไอเดียสำหรับพวกปีศาจเพื่อทำอะไรอย่างนั้น so inconceivable เป็นไปได้เลยว่า and out her had not and wow มันไม่น่าจะอยู่ในเธอประมาณนั้นหรอกว่าไอเกสดีไซน์อีวิลอะไรไม่น่าอยู่ในตัวเจ้าหญิงคนนี้นะแต่มาต่อครับ I'm sorry about what happened ก็คือฉันขอโทษครับก่อน If another version of me was pushed to such drastic action, it was for good reason. แบบตัวฉันอีกคนเหรอ Was supposed to serve this ช่างเป็นการกระทำที่ดีเหลือเกินแล้วก็for good reason แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ดีด้วย That's okay. You were just doing your best, and that's all that matters. นั่นโอเคแล้วเธอทำดีสุดแล้วล่ะแล้วนั่นก็ดีแมตเตอร์คือนั่นมันเยี่ยมเลย She took that in stride, to a surprising extent. An almost unsettling extent, actually. ทุกเรื่องคือให้อภัยเรา That's because she's perfect. นั่นเพราะว่านั่นเธอถึงเยี่ยมไปเลยไง Do ล่ะ you think she has someone like him telling her what to do? นายคิดว่าเธอมีใครบางคนเหมือนกับเขาก็คือแบบ telling her what to do มีใครบางคนเหมือนกับเขา telling her what to do บอกให้เธอทำเหมือนกันไหมไม่รู้ก็ไม่ใช่สิไม่ใช่เพื่อนที่เราถามเลยก็ลงแบบว่า
เรามีเนเจอร์หรือว่าเสียงในหัวต่างๆเนี่ยในหัวของเจ้าหญิงทำอย่างนั้นเหมือนกับที่เราโดนทำอยู่หรือเปล่า She doesn't. There's no one else like me. ไม่มีใครเหมือนกับฉัน I think he's right, because I like it better if she doesn't have some horrid little voice like him, always trying to drive her to violence. ฉันคิดว่าเขาถูกนะ เพราะว่าฉันชอบ I like it better ที่เธอไม่ต้องไดแอบซับก็คือไม่มีเสียงแปลกประหลาดเล็กน้อยที่อยู่ในหัวเหมือนกับเขาพยายามที่จะทำให้เธอกลายเป็นคนที่หัวรุนแรงฆ่ากับรีสคิวนั้นเรารีสคิว No, I can't let you do that. If you take another step towards the princess, You'll what? Take over our body and force us to try and kill her? นายทำอะไรอ่ะ Take over body ยึดร่างของพวกเราแล้วก็บังคับให้เราฆ่าเธอเหรอ Yes. ใช่ Not on my watch, villain. ไม่ได้ My passions contain height and depth, and if you try anything that might harm our dearest, I will end our life without a second thought. มาพาสนะครับบอกมันแปลว่าไอเสียงแห่งซิมคนนี้ครับบอกว่าถ้าตัวของรายร้ายเราอะตัวเราโดนยึดร่างหรือว่าทำอะไรที่จะทำร้ายเจ้าหญิงเนี่ยตัวสมิธเต็ดเนี่ยจะเข้าไปยึดร่างเราอีกทีหนึ่งจากเนเจอร์หรือว่าผู้บรรยายเพื่อที่จะเอ็นชีวิตก็คือฆ่าตัวตายเลย You wouldn't. ไม่มึงไม่ได้ทำหรอก I would. กูได้ทำไม่ใช่ฉันได้ทำแน่ I'd listen to him if I were you. He has a lot of strong feelings. And doesn't the world end if we don't stop her? I did listen to him ฉันฟังเขานะยีบไอวายูถ้าฉันเป็นนาย He has a lot of strong feeling เขามีพลังที่แข็งแกร่ง and does it the world end if we don't stop her แล้วโลกจะจบลงไม่จบลงไม่จบไม่รู้ if we don't stop โลกจะไม่จบลงถ้าเราไม่หยุดเธอ You approach the princess and gingerly slide her hand from her bindings. That shouldn't have worked. I'll be damned. We're doomed. ได้เดินเข้าไปหาเจ้าหญิงแล้วก็จับแล้วก็ดึงโซ่ออกมาจากมือของเธอด้วยความระมัดระวังชอครับเลยมันไม่ผลเลยเยี่ยมพวกเราตายหมดแน่มีดูมก็เราแบบว่าพวกเราแย่แล้วล่ะถ้าแปลอย่างเงี้ยแต่ผมแปลว่าพวกเราตาย I can't believe it. ฉันไม่อยากเชื่อ I guess I have to. บางทีฉันเดาว่าฉันต้อง I told you. There's no life more worth living than that of a true believer. ฉันบอกนายแล้วไม่มีอะไรหรอก no life no work ไม่มีชีวิตไหนชีวิตไปมากกว่าการเชื่อมั่นอย่างแท้จริง I'm free, and you're not trying to kill me this time. Thank you. Thank you so much. ฉันเป็นอิสระแล้วรอบนี้เธอก็ไม่ได้พยายามจะฆ่าฉันด้วยขอบคุณมากจริง The princess jumps up and Damn. smothers you in a ๆ joyful หมายถึง embrace. Ugh. เจ้าหญิงได้กระโดดออกมาหาคุณด้วยความสุขAre you sure you want to do this? Just one slip of the wrist and your pristine blade is buried in her back, and everyone out there is saved. นายก็แค่เอามีดแทงเข้าไปในข้างหลังของเธอและทุกคนที่อยู่ข้างนอกนั้นก็จะปลอ Is ด that ภั a ย threat? นำหักหลัง You know what we'll do if you try it. นายรู้ใช่ไหมว่าพวกเราทำอะไรไม่ใช่ดินายรู้ใช่ไหม What will do if you try พวกเราจะทำอะไรถ้านายทำ You're going to regret this. นายจะต้องเสียใจ What do we do now? พวกเราทำอะไรล่ะ What do you want to do Believe and then we have อันนั้นของนายครับ Let me guess. End the world? ให้ฉันเดาจบโลกไปที เฮ้ย มึงก็คิดในเรื่องแบบนี้ไอ้เหี้ยเนี่ย Spoken with the rank cynicism of someone who has never felt love in his heart. คำพูดของคนไร้จิตใจใครสักคนที่ไม่เคยได้ตกหลุมรัก I don't actually know. Nobody's ever asked me what I wanted before. ฉัน
ฉันไม่รู้จริงๆหรอกไม่มีใครเคยถามฉันด้วยซ้ำว่าฉันต้องการทำอะไร I mean, you sort of did last time, but this is different. ครั้งก่อนเธอก็ทำอย่างนี้มันครั้งก่อนเธอก็ทำอย่างนี้แต่รอบนี้มันแปลก She ไป doesn't even know what she wants. เธอยังไม่รู้เลยว่าเธอต้อง You may have had her all wrong. What if this whole thing is just a misunderstanding? What if she doesn't want to end the world? เธอยังไม่รู้ even know what she want you may have what if this is what thing is that a necessary what if she doesn't want to end the world เธอยังไม่รู้เลยว่าเธอต้องการอะไร you may have นายจะคิดว่าอันนั้นจะเห็นเธอแปลกเปลี่ยนคิดว่านายมองเธอผิดไปนะ what if หรือว่าถ้าทั้งหมดนี่มันเข้าใจผิดกันล่ะถ้าเธอไม่ได้เป็นจุดจบของโลกใบนี้แหละ So gullible. มันงี่ Is เง่า the อะ only thing you've ever doubted the actual truth? มีแค่อย่างเดียวที่นายลองเต้นในอาชีพ I think I want to leave, ฉันคิด and I think ว่าฉันต้องการออกและฉันคิดว่า The princess closes her eyes in deep reflection. จะบินได้ได้หลับตาของเธอปิดตาที่อะไรหลับตาของเธอ in deep reflection คือ And then she shrugs. I don't know. What do you want to do? ฉันไม่รู้แล้วเธออยากทำอะไรล่ะ I want you to tell me what you want there must be something you want do you want to end the world I just want to leave we can figure out the rest later if you want to leave then let's leave something isn't right yeah มีบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ฉันขอโทษข้าเจ้าหญิง อันนี้แหละนะ Are you seriously asking her that? นี่มึงจริงจังใช่ไหมที่ถามอย่างฉันกับเธอนะ Oh, we've been over this one. I don't know. โอ้ we have been over this one พวกเราเคยรออย่างนี้แล้ว ฉันไม่รู้สิลายเส้นเจ้าหญิงเปลี่ยนไปครับแล้วมันเริ่มแปลกใหม่คือผมเคยเล่นแล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมจะไม่บอกแต่ผมจะให้ทุกผู้ชมเห็นไปกับผมด้วยกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง I just want to make you happy. ฉันแค่ต้องการให้เธอมีความสุขมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วลายเส้นเริ่มแบบเข้าอันนี้ไอ้แรกอันล่างๆเนี่ยคือเริ่มอันนั้นเปิดตัวเกมไปอันต่อมาเมื่อกี้เริ่มเข้าแบบแล้วก็เอ็กโคเลยอันนี้เริ่มเข้าแล้วเข้าเอาเบต้าแล้วThere's something you want I just want to make you happy. อันนี้เบต้า2.1.0 ครับ But what I just want to make you อันนี้ happy. อัลฟาThat sounds perfect. โอเค Oh, phew. She's back to normal. โอ้ยในที่สุดเธอก็กลับมาปกติ Normal? What are you talking about? Our angel has always been like this. Absolutely flawless. ปกติเหรอนายพูดอะไรของนายนางฟ้าของพวกเราน่ะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ As the princess takes your hand in hers, you let your blade tumble uselessly to the floor, and with it tumbles the last hope for the entire world. ในตอนที่เจ้าหญิงได้เอามือได้จับมือคุณไปไม่ได้จับมือได้เทคโยแฮนหรือว่าได้เอาจับก็ได้วะจับมือของคุณ hand in her ก็คือได้เอามือของคุณมา hand ในมือของเธอคุณได้โกเปลี่ยนมีดของคุณได้ทิ้งลงไปที่พื้น and tumble the last hope for the lifetime แล้วเสียงกระทบนั้นคือความหวังสุดท้ายของโลก We have each other. We don't need the world for our happy ending. พวกเรามีด้วยกันพวกเรามีกันด้วยแล้วพวกเราไม่ต้องการโลกเพื่อจุดจบดีของพวกเรา I like to think that you do, actually. ฉันชอบ I like to think that you do ฉันชอบที่นายคิดทำอย่างนั้น Look, I have my doubts, but the choice has been made and this is happening. You don't have to mope about it.
นี่ I had adopted a choice แต่ช้อยที่ถูกเลือกไปแล้วและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนายบอกว่า I will mope about it, because moping is the only recourse you love-blind fools have left me with. ม็อบน่าจะโกรธมากเลยหรือว่าหงุดหงิดอะไรมั้งไม่รู้ผมไม่รู้เพราะว่า mobbing is only resource you หรือว่าเป็นทางเดียวที่จะช่วยนายเลิฟบรายนี่คือความรักหลอกลวงครูแฮปความรักหลอกโอ้ก็คือหลอกความรักหลอกแฮปเด็กทิ้งฉันไว้ You and the princess walk up the stairs hand in hand. Ugh, look at the way she's smiling at you. She doesn't have to be so happy about this. นายและเจ้าหญิงเดินขึ้นไปได้ด้วยกันแล้วก็จับมือ hand to hand จับมือไปด้วยกันดูที่เธอยิ้มสิเธอไม่จำเป็นต้องยิ้มขนาดแทบมีความสุขขนาดนั้น And what happens after we walk up the stairs? แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่พวกเราเดินขึ้นไปบนบันไดล่ะ Let's see. Oh, isn't that interesting? The door slams in your face and the lock clicks. ดูสิโอ้นั่นมันพิเศษเลยใช่ไหมประตูได้ปิดเข้ามาในหน้าของนายแล้วก็ล็อก That's a familiar move. นั่นมัน ไม่ยังรู้เลยนั่นมัน Did I do that last time? Then you should know that you won't be able to leave. ว่าอะไรวะแต่ว่าแบบนั่นมันทิกเดิมนี่หว่านี่ฉันทำครั้งก่อนด้วยเหรอนั่นนายควรรู้ไปซะนั่นนายไม่มีทางออกมาแล้ว Oh no! Did someone lock us in here? That's not fair. We're supposed to leave now. มีใครบางคนขังพวกเราไปที่นี่เหรอนั่นมันไม่แฟร์เลยนะเราต้องออกไปได้แล้วล่ะตอนนี้ She's right. It isn't fair. But the unfairnesses of the world are no match for the strength of true love. มันไม่โกงเกินไปในโลกที่มีความแมทช์มีความรักที่แท้จริง Enough with this true love nonsense. You just met her. กับอีกความรักความรักบ้าบอนี่เพิ่งเจอคือ Of course you wouldn't understand. Our passions run deeper than anything you will ever know. เรื่องนี้จริงเราลึกยิ่งกว่าอะไรลึกยิ่งกว่าอะไรที่นายเคยรู้สิ Are you listening to this? You don't have to go along with the every whim of that delusional voice. นายฟังนี่จริงสินายไม่จำเป็นต้องไปตามกับมันก็ได้ optional ก็คือสิบ้าไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ I'm just along for the ride at this point. ฉัน I'm just along for the ride at this point ฉันแค่ตามไปด้วยนะในสถานการณ์แบบนี้ Do you think you can open it เธอคิดว่าพวกเรา I think we can open it we are trying together พวกเราเปิดประตูได้นะถ้าพวกเราเปิดไปด้วยกัน I think I got this ไอ้นี่เปิดเองถ้ามันไปสุดก็ไปสุดครับเดี๋ยวก็เอาง่ายคือผมเคยได้แล้วมันก็เหมือนไอ้บทสุดนี่คือเจ้าหญิงจะเปิดง่ายอันนี้คือเราจะเปิดด้วยกันเราก็เปิดได้เลยแต่ผมรู้ว่าคุณผู้ชมรอแล้วกันเยอะไอ้น้องมึงรอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ Okay. Yeah, let's do it. โอเคใช่เราทำด้วยกันเลยไม่ใช่ Like a pair of teenagers in hand. และเมื่อกี้อะไรผมอ่านไม่ทันอ่ะไอ้ช่วงแรกเลย The lock clicks and the door creaks open. Are you kidding me? เสียงล็อกดังคลิกแล้วประตูก็เปิดออกมึงล้อเล่นกูสิ I told you our love was insurmountable. ฉันบอกนายแล้วว่าความรักมึงทำได้ทุกอย่าง You and the princess make your way upstairs. Her freedom and the world's ruin are just a few moments away. If you don't mind, I'm going to fix myself a drink before you ruin everything. If I'm about to see the end of the world, I'd rather not see it sober. คุณและเจ้าหญิงไหนขึ้นมาบนบันไดสารภาพของเธอและ the world ถูกทำลายอาจจะ feel เป็นโลกเลยถูกรูนก็รูนก็แปลว่าแบบถ้าจะเป็นจริงๆก็ผิดอ่ะ
ถ้าแปลอารมณ์แบบว่าสมมติว่าเราทำงานแล้วเราทำงานเยอะไหมมันก็จะมีฝรั่งมาด่าว่า you ruin everything มึงทำผิดทุกอย่างหมดเลยอะไรประมาณนี้ครับก็แปลว่าอารมณ์แบบว่าเรา mistake อะmistake ไม่ก็ผิดเหมือนกันเลยเนี่ยช่างมันเถอะใช้คำว่ารู้แล้วกันไหมเอาเราเป็นหน้าใครมันก็ผิดแหละจะในวินาทีที่ผ่านมานี่เอง if you don't mind ฐานะไม่หวานชนะฉันจะไปสอบตัวเองmyself a drink ก่อนที่จะไปดื่มก่อนที่นายจะทำอะไรไปว่าคนนี้อีกถ้าฉันจะไปเห็นจุดเขาลงไปจริงๆในเรื่องสิ่งสุดที่ไม่อยากให้เห็นมันแบบว่าอะไรให้มันดาร์กขึ้น That's the way out. We're going to leave together, just like you wanted. ท่านทางออกเราจะออกไปด้วยกันเหมือนที่เธอบอก Yes, I suppose you are going to do that, aren't you? You cross the room, opening the door to the cabin. ใช่นั่น support you are going to do นั่นแหละสิใช่นั่นฉันรู้อยู่แล้วว่านายจะทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะนายได้ข้ามห้องนายได้เดินข้ามห้องไปเปิดประตูของกระท่อม And then you step outside. แล้วเธอไม่ใช่เธอดิแล้วนายก็ได้ออกมา A happy ending at last. จบของพวกเราในสุดท้าย We did it. What should we do now? พวกเราทำได้แล้วพวกเราทำอะไรกันดี Where did everything go? ทุกอย่างหายไปไหนนะ Where did he go? เขาหายไปไหน Oh, is he gone? I hadn't noticed. ไปแล้วเหรอ I was too busy staring deep into our beloved's ฉัน eyes. มัวแต่ยุ่งกับการมองเธอเข้าไปในมองดวงตาที่รักของเราไปดวงตามองดวงตาที่รักของพวกเรา I'm cold. Is being happy supposed to be so cold? หนาวการที่มีความสุขมันต้องหนาวขนาดนี้เหรอ She's cold. She's Quick, now, our feathers. no. Pluck them all and weave her a coat worthy of a ถอดเสื้อ princess. ของเราall the way เอาโค้ดมาเอาไปคุมตัวเธอให้เร็วถ้าจะคุมตัวเจ้าหญิงให้เร็วแล้วไม่ช่างเลยครับปัดคุณยังไม่ได้ทำอะไรกับแจ็คเก็ตนั่น Whoever this time for you to leave She's gone. ตอนนี้คุณได้ Where did she go? อะไรยังไม่ได้ Should we กลับ try and find her? คือไปแล้วพวกเราควรไปหาเธอไหม And is that a... มันกระจกเหรอมันกระจกเหรอครับพูด But it feels so bad. Like looking into it right now is going to be the end of everything. มันพี่ถูกไรหนักมองกับมันเหมือนมันจะเป็นกระจกทุกอย่างเลย Yes. I fear that we won't like what we'll see. What if we just sit here and preen for a while? That can't hurt, right? มีวันไรวันมีสีพวกเราไม่ชอบสิ่งที่เราเห็นแน่ถ้าพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้แอนพรีฟอร์ไว้แล้วก็อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งมันจะไม่เจ็บใช่ไหมอันนี้ก็ is not the end whatever on the other side is going to be nice I will see you another side is going to be okay จะไปเจอกันนายกัน Okay. โอเค If you say so, ถ้านายพูดอย่างนั้น we'll trust you. พวกเราจะเชื่อใจนะ She'll be there waiting for us. I just know it. เธอรอพวกเราที่นั่นฉันรู้แล้วเหมือนเดิมครับคุณแน่เดินมาที่กระจกจับที่กระจกแล้วก็เหมือนเดิมสังเกตดีๆนะตัวของเราเริ่มเหลวแล้วเริ่มเหลวแล้วยูอากราวเริ่มเหลวละลายครับละลายดูสิ Flickering lights and empty cityscapes become pockets of vitality and movement. I am more than I was before. เรื่องกิ่งในแสงสว่างที่น้อยนิดแสงสว่างที่ริบหรี่ในเมืองที่ทางลงได้กลายมาเป็นพ็อกเก็ตออฟเนตี้ได้กลายเป็นเมืองที่เริ่มมีสิ่งมีชีวิตเหรอแล้วก็การขยับเขยื้อนฉัน
ากกว่าที่ไอ้ฉันเป็นมากกว่าที่ฉันเป็นเมื่อก่อน Whenever you are ready, I will wipe your slate clean once again. ตอนที่นาย whenever you ready ก็คือตอนที่ถ้านายพร้อมแล้วถ้านายพร้อมตอนไหนฉันพร้อมที่จะล้างมันออกให้อีกรอบหนึ่ง Are you the same as you were before? How much have you changed? เธอปกติไหมเธอเป็นเหมือนเดิมไหมเหมือนเมื่อก่อนนะเธอเปลี่ยนไปขนาดแล้ว What does it feel like to change like this? มันมีความรู้สึกยังไงหรอที่เปลี่ยนไปเนี่ย When this is all done, do you know what you want to do? ถ้ามันทุกอย่างจบถ้าทุกอย่างนี้จบแล้วเธอจะรู้ไหมว่าเธอ You know that at the end of this was you are finished I'm going to kill you เธอรู้ใช่ไหมว่าถ้าวันนี้จบลงถ้าเธอเสร็จแล้วฉันจะฆ่าเธอรู้ใช่ไหมฉันจะฆ่าเธอใช่ไหม When I was go back this ball was closed around me why can I not do the same thing I done before ตอนที่ฉันกลับไปตอนที่มีกำแพงรอบหัวโค้ชปิดมาที่ฉันทำไมฉันไม่สามารถทำเหมือนเดิมเมื่อก่อนไม่ได้ล่ะ You have been kinder to me than anyone else I meet ขอบคุณคือตัวของเราตัวของเธอน่ะเป็นคนที่ใจดีมากกว่าทุกคนที่ฉันเคยเจอมาขอบคุณนะกับ You have been kinder to me than anyone else เธอใจดีกับฉันมาตลอดเลยทำไมล่ะ What do you want me to be your next อยากให้ฉันทำเดี๋ยวฉันเอาอะไรไม่ให้เธออีกล่ะครั้งต่อไป Do you have any thought on the person ไม่รู้อ่ะ I don't want to hurt you but more time I got back the worst I fear thing will be ก็คือฉันไม่อยากทำร้ายเธอแต่เมื่อไหร่ที่ฉันกลับไปสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดมันได้กลับมา What do you feel about me เธอคิดยังไงกับฉัน This vessel has been bringing you I have heard them คือเศษเสี้ยวเล็กๆสิ่งนี้ที่ฉันเอามาทำลายเขา How many more vessels ที่สุดแค่ไหนที่ฉันต้องเอามาให้เธอ I need to go back เราคุยก่อนดีกว่าเป็นครับผมป่วยรู้สึกป่วยเลยเฮ้ย Is a child the same as an infant? I am an unbroken pattern, but every vessel gives fresh perspectives and carves new avenues of expression. I am different, but I am the same. ในตอนที่ชาย the same as a friend I am an unbroken present but every vessel gives flash perspective and create new ways of existing I am different but I am the same ก็คือในตอนที่เด็กเหมือนเดิมนั้นเขาได้เปลี่ยนไปแบบอินเฟรนเนี่ยผมไม่รู้อ่ะฉัน unbroken ก็คือฉัน unbroken คือฉันยังไม่พัง I became but every vessel gives flash ก็คือเหมือนชิ้นส่วนต่างๆที่มาใหม่จะมาเสริมและสร้างใหม่ในแทนที่ต่างๆ Everything I am different but I am the same ก็คือฉันแปลกไปแต่ฉันก็ยังเหมือนเดิมI'm sorry. Words are difficult for me. They never fully weave what I wish to say. If you do not like my answers, then you need not ask me questions. ขอโทษคำพูดมัน difficult แปลว่าแปลกเหรอฮะแปลกหรือว่ามันซับซ้อน for me ซับซ้อนกับเธอ they never fully believeมันไม่เคยออกมาเลยนะแต่ในสิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันต้องการพูด if you ถ้าเธอไม่ชอบคำตอบของฉันนั้นเธอไม่จำเป็นต้องถามฉัน The vessels you choose to bring me carry far more meaning than anything words could say in the spaces between. ชิ้นส่วนที่นายเลือกที่จะให้ฉันความหวังมีนิ่ง
อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะแบบน่าจะอะไรสักอย่างเกินไปนี่แหละสักอย่างนึง world word word world word พูดเซสเปกแปลว่าจะเป็นคำพูดที่พูดอยู่ระหว่างกลางมั้งไม่รู้ What do you feel like to change like this มันรู้สึกยังไงอะที่เธอเป็นอย่างนี้ Eyes close in reflection. ตาที่ปิด reflection What the fuck Perspectives meld together, and the breadth of my experience stretches to new corners. There are contradictions, conflicts in my nature, and there are familiarities that bind everything together. Pervasive made together and made information stage to the new corner. There are competitive conversion in my nature and there is a familiar and real in my everything together. ผมไม่รู้จริงๆว่ามันแปลว่าอะไรเว้ยแต่ละคำพูดมันเป็นคำศัพท์แบบนิยายครับเนื้อผมก็มีเปยมันเป็นเปยอะไรเลยผมไม่รู้ว่า It feels correct. This is what I need to be. This is the only path forward. ถ้ามันถูกต้องนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการเป็นสิ่งที่ฉันต้องการก็เป็นและนี่ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะเดินหน้าต่อไปได้ When this is all done do you know what you want to do With every gift you bring me, I excavate the alleys of what I am meant to be, and every exploration yields new and complicated truths. What I will be is different than what I am, and what I am is different from what I was. With every gift you bring me I decide to win of what I am mean to be every explosion here ของขวัญทุกๆของขวัญที่เธอเอามาให้ฉันมีอะไรเอาอะไรมีฉันพยายามที่จะเป็นที่ฉันเป็น every expression หรือ every new appreciation อันนี้ผมไม่รู้ความจริง what I will be ความจริงที่ฉันจะเป็น is มันเปลี่ยนมันแปลกมันเปลี่ยน then what I am and what I am is มันเปลี่ยนจากที่ฉันเป็นและอะไรให้ฉันเปลี่ยน from what I was อะไรสิ่งที่ฉันเปลี่ยนจากเปลี่ยนสิ่งที่ฉันเปลี่ยน is different than what I am มันเปลี่ยนไปจากที่ฉันเป็นและมันให้ฉันเปลี่ยนจากอะไรให้ฉัน I cannot tell you what desires I will hold when I have changed. แม่งคำพูดแต่ละคำแม่งสับสนยากมากฉันไม่สามารถบอกเธอได้ไม่ทราบว่าโอ้ได้ไอเอฟเชน But in this moment, all I want is to know myself and to know you. แต่ในเวลานี้สิ่งฉันอยากจะรู้มีแค่นายมีแค่ตัวฉันเองแล้วก็รู้นายรู้จักเราyou know There is still much to be seen. Neither of us know the depths of our being. Perhaps at the end of this, I will be the one to kill you. Or perhaps we will leave this place together and find new horizons to discover. จบแล้ว There's still much to be ก็คือมันยังมีบางอย่างที่ควรจะเป็นทั้งคู่เราสองคนรู้อยู่แล้วว่าในความเรื่องของจริง being past at the end of this จบทั้งหมดนี้ I will be the one to kill you แต่ฉันจะเป็นคนที่ฆ่านายเอา first we will leave this place together แล้วเราจะออกมาจากที่นี่ด้วยกันและ find new horizon to discover แล้วก็จะไปหาที่ใหม่ที่อยู่ด้วยกันคือเราฆ่ากันได้แต่ไม่มีวันตาย What the fuck ผมก็อยากเป็นอย่างนี้นะเราฆ่าเราตายแต่เราเกิดใหม่ Go back Those paths lead to worlds you've already seen, and to perspectives I have already made my own. They are useless to us now, inaccessible. ไม่ถึงไอ้นี่ The only paths of value are those that are yet untread. คือไอ้ที่ผมถามไปเนี่ยมันเหมือนแบบว่าถ้าเราไปทำอย่างอื่นมันจะเหมือนมีแบบภาพดำๆมาคุมตัวเราครับมันจะเป็นแบบถ้าเราไปแบบสมมติว่า
ว่าเราไปช้อยที่มันไม่ควรที่จะเป็นสมมติว่าเราควรจะเข้าบ้านเจ้าหญิงถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำเอาเศษส่วนไปให้เจ้าหญิงก่อนถ้าเราออกไปเลยมันก็จะไปอีกชัปเตอร์หนึ่งที่ไม่มีเราไม่ได้มาคุยกับเจ้าหญิงไม่ได้คุยถึงมือพวกนี้แต่ถ้าเราคุยกับมือพวกนี้แล้วเราออกไปจากบ้านโดยที่เราเรื่องที่จะออกไปเรื่อยๆมันจะมีมือพวกนี้มาให้เราไปเริ่มใหม่อีกทีนี่แหละมันที่ผมพูดthose paths lead to the world you are already seen ก็คือมันเป็นทางที่จะผ่านไปที่โลกที่นายเคยเห็นแล้วและที่ I have already made my own และแต่ฉันทำมาแล้วพวกมัน useless พวกมันปรับประโยชน์ของเราเพื่อผู้ support the only path of those they are yet actuallyช่างแบบไม่สมคือมันไม่จำเป็นครับไงมันไม่จำเป็นในเส้นทางที่มันคือเหมือนว่าเจ้าหญิงคนนี้คิดแผนไปแล้วแต่ไอทางนั้นมันไม่จำประโยชน์กับเธอเลยแล้วจะมีกำแพงล้อมหมดมาเรือบินคายWhy wouldn't I be kind to you? You are the only thing I know that isn't me. ทำไมฉันต้องเป็นคนที่ใจดีกับเธอเธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันรู้นั่นมันไม่ใช่ฉัน Gifts aren't what someone tells you to bring them. ของขวัญไม่ควรบอกใครที่เราจะมาให้เขา My joy is in seeing what you choose. There are no wrong answers, and every perspective illuminates my shadows and shares new secrets. ความสุขของฉัน is in seeing what you choose ก็คือการที่ได้เห็นนายได้เลือกแต่ตาโนรอไอเซอร์ได้เลือกในการเพื่อไม่มีคำตอบที่ผิด and every question ไม่แน่นอนก็จะก็คือเหมือนแบบว่าให้เราเลือกเองเลยไม่จำเป็นที่ต้องบอกเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีคำตอบที่ผิดโอ้นี่แหละครับนี่ครับประชาธิปไตยครับผมร้อย Do you have any thought on yourself? This one is soft and delicate. You molded her to love you, and she'll make for a gentle heart. ชิ้นส่วนนี้ช่างอ่อนนุ่มแอนดี้เขาชอบอ่อนโยนอยู่ไม่ได้เธอนายทำให้เธอเลิฟก็คือรักนายแต่เธอนั้นทำจากหัวใจที่นุ่มนวล Do not mourn her. She has served her purpose. อย่าสงสารเธอหรือไว้ทุกเธออย่าเศร้าเลยอย่าเศร้าถึงเธอเลยแค่เซิร์ฟเพิ่มเธอมีแบบที่เราทำเอ้าเหลืออีกแค่ไหนเนี่ยแม่งเยอะชิบหายเลยเหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยมากเลยครับตอนนี้เหนื่อยพูดจนแม่งเหมือนแบบมีเลือดตรงคอก็จะทำคลิปให้จบครับ My preference is for you to show me what you would like me to see. I cannot know the ways I wish to grow, for I have yet to feel them. It is you who guides me down the thin trail of perspective and memory. My preference is for you to show me what you would like me to see. My first sense น่าจะเป็นแบบความคิดสิ่งที่เธอต้องการแต่มันไม่ใช่แต่มันเพื่อนเราแต่มันเพื่อเราที่โชว์เธอความพึงพอใจก็คือความพอใจของเธอคือการที่เราโชว์เธอว่าเราอยากให้เธอเห็นอะไรในสิ่งที่เธอไม่เห็นในสิ่งที่เธอไม่รู้ในทางที่เธอ the way I wish to go คือทาง
ที่เธอนั้นเลือกที่จะเติบโต for I have yet คือเธอนั้นมี yet to feel them คือเธอต้องมีความรู้สึกถึงพวกเขาก่อน is your hope give me now ถ้าเป็นอุ้ยเชี่ยตกใจหมดแม่งเอ้ย ขอโทษครับโยเว้นมึงว่ากูมึงนะขอโทษครับท่านผู้ชมผม เพื่อนผมเข้ามาพอดีครับตกใจหมดเลยแม่งตกใจหมดเลยเพื่อนแม่งมึงเข้ามาตอนคุณถ่ายคลิปพอดีมึงนะเพื่อนเราคนนะ Who get me down the trace of persistive and memory ไม่รู้แล้วไม่รู้อีกเลยเอาความทรงจำหาทุกอย่างเลยช่างแม่งแล้วกัน I don't want to hurt you but the more harm The vessels are shaped by memories of you, but their impulses are drawn to the edge of the long quiet. To them, you are a gate to something more, and any hurt you've caused them is understood as a fair price for freedom. But they are only thoughts and perspectives. They are not me. ในที่ส่วนที่ช้าก็คือชิ้นส่วนที่แหลมคมจากแมมโมรียูบัตเติร์ดเอเพิร์ดอาร์เดอร์ถูกเดินเองเป็นลองควายเส้นทางที่ไม่ใช่ลองเป็นลองควายคือและความเงียบที่เงียบยาวนาน To them you are a gate สำหรับนายคือประตู To something more หรือว่าเพื่อที่จะสักอย่าง And any hurt you are caused them to understand as a fact ส่วนไหนที่ทำร้ายนายมาทำให้พวกเขาเข้าใจว่ามันคือการแฝงต้องมันไม่รู้ใช่ไหมนะ Peace for freedom คือชิ้นส่วนของอิสรภาพ but they are not only thought and philosophy ก็คือพวกเขาไม่ใช่สิ่งเดียวphilosophy they are not พวกเขาไม่ใช่ฉัน The wounds they've suffered carve texture around my heart. Without them, I would be as I was before. The wound they are suffered carve texture around my heart ทนทุกข์ทรมาน carve texture around my heart without them ทำลายมันแบบว่าทรมานหัวใจมั้งถ้าไม่มีพวกเขา I would be as I was before ฉันจะไม่เป็นอย่างที่ฉันเป็นมาก่อน I would be alone and without sensation. without sensation I could not feel the joy of having you by my side, ไม่มีความสุข for I would not know your absence. ฉันจะอยู่คนเดียว without sensation และฉันก็จะฉันจะไม่รู้สึกถึงความสุข having you การที่มีเธออยู่ข้างๆฉัน for I would not know you as well แต่ฉันจะไม่รู้จักเธอก็ตามนะ how many more ฉันต้องการเท่าไหร่ If I am to be an ocean, you have nurtured me into a pond. My waters are shallow and murky, and I yearn for more ถ้า perspective. ฉันเป็นทะเลสาบหรือว่าเป็นท้องทะเล you have a nature me ฉันมีตัวเราฉันต้องคอยตักน้ำ my water are shallow and nothing and here from ไม่รู้แต่คงใกล้แล้วมั้ง You will have your rest in due time, and I am sorry for the burdens I place on you. เธอจะได้พักผ่อนในเวลาของเธอฉะนั้นฉันขอโทษที่เบอร์ลินให้ไปตอนโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ต้องจบไปก่อนครับคลิปนี้อาจจะได้ลงตอนตี 3ของวันพรุ่งนี้ เฮ้ยโอ้ยเชี่ยเลยกูก็เดี๋ยวคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็เหมือนเดิมครับขออภัยขอโทษเพราะว่าในรอบนี้อย่างน้อยผมก็มาในเสียงดังกว่าเดิมเพราะว่ามันเวลาถ่ายแต่เช้าตอนเช้าเลยไงโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปภาค EP ที่ 3ครับไม่ใช่ภาคที่3แต่ EP ที่ 3โอเคเจอกันครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย